ดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับพี่น้องมาดูรถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยสิทธิ์เจริญการช่างครับโอ้เดินบนท่านเนี่ยวันนี้เดี๋ยวตั้งลำก่อนครับไม่เจ็บส้นเท้าด้วยพี่น้องโอ้ยไปยางตกคันแท้วะสันบรินวดน้ำอุ่นนี่ต้องไปลงอ่างน้ำอุ่นหน่อยถึงจะหายนะครับสิทธิ์เจริญการช่างไปแล้วครับทางโน้นปี 2017 18 17 18 19โอ้รถยางเข้า3 ปีเลททั้งคันเหมือนกันครับนะว่าจะพอกันโดนข้าวก็ไม่ค่อยงามบันไดข้าวแรงปีนี้ครับที่บุรีรัมย์แถวนี้นะโอ้ดียังมีต้นไม้บังแดดนะครับสิทธิ์เจริญการช่างน่าจะสุพรรณนะดูช่วงล่างโอ้โหตีท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเลยยังไม่ได้เห็นตัวเดินครับนะเครื่องยนต์นี่ทะลุเข้าไปน่าจะ JO8C ครับนะไหลไหม2 ตันครึ่งครับปกติเดี๋ยวให้เข้ามาใกล้ๆจะบอกสเปคช่วงล่างอีกทีรู้สึกว่าปั๊มนี่จะเป็นกิตตันครับนะมองทะลุเข้าไปนะมาเสียงโบนี่ใช้ได้เลยสิทธิ์เจริญการช่างผมก็เพิ่งรีวิวรู้สึกว่าที่สุพรรณนะวันนั้นไปสุพรรณครับแต่ว่าที่บุรีรัมย์ก็เพิ่งเจอครับนะเพิ่งเลยเจอปี 2017 เลททั้งคัน2 ตันครึ่งปากเกี่ยวก็น่าจะประมาณ3 เมตรปกตินะสเปคพอๆกันครับน้ำหนักถ้าดูไปก็น่าจะประมาณ8 ตันครึ่งครับนะเลททั้งคันเหมือนกันแต่ว่าโครงสร้างนะเฟรมนี่เป็นเหล็กนะสวยเหมือนกันครับดูช่วงล่างเขาทำสีน้ำเงินนะไว้แท็กกี่เส้นประมาณ80 เซนครับนะดูช่วงล่างเขาหน่อยอาจเจอเข้าล้มครับนะเป็นอะไรเนี่ยไอ้แล้วครับไปรุ่น JO8C กิตตันคู่ครับนะกิตตัน8โอ้ใบแท็ก85 เซนครับนะใหญ่ทีเดียวกิตมเต็มเลยเดี๋ยวดูว่าตัวเดินจะเป็น200หรือว่า12ครับนะเดี๋ยวผมจะเช็คให้ครับว่าลงจากรถก็ใส่เลยสิทธิ์เจริญการช่างก็เดี๋ยวให้เบอร์ไปครับนะเผื่อท่านอยากจะต่ออยากจะใช้นะผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวจับตาดูตัวเดินก่อนโอ้ยเจอเข่าบางเนี่ย โ
อยู่ไกลเพราะว่าฝุ่นนะพี่น้องนะฝุ่นเยอะก็เลยหลบสักหน่อยสายพานขับ6 เส้น6 เส้น6 6 12ครับนะเดี๋ยวนี้มีสายพานแฝดนะช่างแกเขียนไว้ว่าช่างแกนะไม่รู้อายุเท่าไหร่ตัวเดินน่าจะ12นะเพราะว่าติดเต็มเลยครับโอ้ติดตั้งแฟนครับนะใช้ปั๊มติดตั้งแฟนสีสะใจครับนะแต่ก็ไม่ได้ขับฟึดฟ้าเท่าไหร่นะหรือว่าระดับกลางๆเดินหน้าแห้งครับฝุ่นเต็มเลยครับ0817761612ครับนะซุปเปอร์สปีดเทอร์โบช่างแก่เฮ้ย สิทธิ์เจริญการช่างพันเหมือนกันครับแล้วดูโรลเลอร์กันกี่ตัวครับโอ้ยกี่ตมเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดล่ะไปเข้าไปก็สวยดีนะสวยดีเหมือนกันครับเป็นสูตรกันนะเรียบร้อยครับโอ้ข้าวเต็มถังแล้วลูกพี่เต็มพุ่มแล้วโอ้กรองเนี่ยกรองดักฝุ่นนี่ใหญ่ครับใหญ่เดี๋ยวเขาจะน่าจะเดินข้าวนะครับเดินข้าวใส่พิครับจะพาไปดูข้าวหล่นไหมดูผลงานเขาหน่อยโอเคครับนิดหน่อยครับมีข้าวรีบที่หล่นปั๊มแปดได้นะได้ของเสียงโคตรสะใจครับโอ้ยขยันเนาะอ้าวมาจากสุพรรณนี่สุพรรณนะสวัสดีครับสวัสดีครับเราไปเจอกันไหมได้จิ๊กเกอร์พี่ชัยเนี่ยอ๋อมาแต่สบายโอเคแล้วอีตันนะตันคู่เนาะได้กี่ไร่แล้วที่นี่ทันยัง800ยังเฮ้ย12เนี่ย12 HT 2โอเค3เลยเดินข้าวหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 1010 ตัวนะ
สุดเจริญกันช่างโอ้ทีมงานยังเหลือคอมไบครับนะเข้ามากับคอมไบอยู่ไหนอ่ะไอตู้แอร์อยู่ไหนคอมไบอยู่ไหนโอ้ไปนู่นละทีโทกระจายกันแล้วครับนะเดินสายไปเรื่อยโอ้ที่ต้มมีได้ป่ะนี่ดูปั๊มนะครับพี่น้องปั๊มอยู่ตรงมากครับเอ็นครับตอนนี้เอ็นข้าวใส่ปิกอัพหน่อยด้วยสปีดเทอร์โบเลทเดี๋ยวผมดูเลทก่อนหนาไหมเดี๋ยวจะไปนู่นต่อติ๊กเกอร์อยู่รถได้ดูไปท่อครับดูเลนหนาไหมคุณเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวได้ประมาณ700 ไร่ครับนะเจริญกันช่างชื่อเหมือนนักมวยนะแคบทายครับ080 668 8864ครับนะมีหลายเบอร์กันนะก็ถือว่าสร้างรถได้สวยเหมือนกันนะโครงสร้างตัวเดินเครื่องยนต์ดีครับสวยมากเครื่องยนต์นี่ปั๊มนี่ผมดูปั๊มแล้วก็ถอดง่ายครับถอดง่ายโอ้ถือว่ามีเหตุผลนะในเวลาเราซ่อมปั๊มก็สามารถขันน็อตแล้วก็ดึงออกมาครับนะไม่ต้องถือว่าสำคัญนะครับนะไอตัวเพราะว่าปั๊มบางทีใช้ไปหลายๆปีก็อาจจะมีการซ่อมบำรุงครับนะก็หรือว่าสุดเจริญกันช่างต่อง่ายครับนะตัวยึดเครื่องออกแบบได้สวยดีครับนะโอ้คุณดีจริงเลยก็วิดีโอชุดนี้ผมชาติเจริญทรัพย์ต้องขอจบด้วยเจริญกันช่างสิ่งแต่งสวยAO80 โบครับนะน่าจะพอๆกันครับ260แรงม้าอีกตัน23 คู่แหวกครับช่วงล่างสวยครับนะสนใจก็ติดต่อได้ครับนะให้เบอร์ไปแล้ว2 รอบว่าให้อีกรอบครับ080 66 88864ครับโดยจะมีศูนย์ภาษาไทยโดยชาติเจริญทรัพย์ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ